สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสุขภาพดีวัย40 plus ทุกท่านกลับมาพบกับผม @pfd 2025อีกครั้งในพอดแคสต์สุขภาพดีวัย40 plus ซีซั่น2วันนี้เรานำเสนอเป็น EP แรกของซีซั่นนี้ครับก่อนจะเริ่มคุยกันจริงจังผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถามคุณครับลองนึกภาพตามผมนะเมื่อเช้านี้ตอนที่คุณเปิดตู้เสื้อผ้าคุณเห็นกางเกงยีนส์ตัวเก่งตัวนั้นไหมครับ ตัวที่คุณเคยใส่ได้พอดีเป๊ะเมื่อ5 ปีก่อน วันนี้คุณยังหยิบมันมาใส่อยู่หรือเปล่า หรือคุณแอบเอามันไปซ่อนไว้มุมในสุดของตู้เพราะไม่อยากเผชิญความจริงที่ว่ามันยัดไม่เข้าแล้ว ติดสะโพกบ้าง ติดกระดุมไม่ได้บ้าง ถ้าคำตอบคือใช่ ผมบอกเลยว่าคุณไม่ใช่คนเดียวครับ และที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือการที่เราพยายามแล้ว เราพยายามกินน้อยลง เราพยายามงดมื้อเย็น เราพยายามทำเหมือนสมัยเราอายุ30ที่แค่อดข้าวนิดหน่อยพุงก็ยุบแล้ว แต่ทำไมตอนนี้วัยเลข4นำหน้า ยิ่งอดตัวยิ่งบวม ยิ่งอดยิ่งไม่มีแรง แถมพุงยังล้ำหน้าออกมามากกว่าเดิมอีก เพื่อนๆครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อบอกให้คุณอดทนมากขึ้น หรือมีวินัยมากขึ้นนะครับ แต่ผมมาเพื่อบอกความจริงข้อหนึ่งที่หมอส่วนใหญ่ไม่ได้บอกเราตรงๆ เกี่ยวกับร่างกายวัย40 plus ครับความจริงที่ว่าร่างกายของคุณกำลังแอบทำลายสิ่งที่มีค่าที่สุดในการลดความอ้วนทิ้งไปทุกวันปีละ 1-2% โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยครับ และยิ่งคุณอดอาหารร่างกายยิ่งเร่งทำลายสิ่งนี้เร็วขึ้นไปอีก สิ่งนั้นคืออะไร และทำไมการอดอาหารถึงกลายเป็นยาพิษสำหรับระบบเผาผลาญในวัยของเรา วันนี้เตรียมสมุดปากกามาจด หรือเปิดหูฟังให้ดีครับ เพราะต่อจากนี้ผม @pfd 2025จะพาคุณไปไขความลับนี้แบบหมดเปลือกครับ โอเคครับ เรามาคุยกันให้ลึกถึงต้นตอของปัญหากันดีกว่า หลายคนเข้าใจว่าพออายุเยอะขึ้น เราขี้เกียจขึ้น เราเลยอ้วน ผมเถียงขาดใจเลยครับ คนวัย40 plus อย่างเราเนี่ยภาระเยอะที่สุดแล้วครับ ทั้งงาน ทั้งครอบครัว ขยับตัวทั้งวัน จะเอาเวลาไหนไปขี้เกียจจริงไหมครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความขี้เกียจครับ แต่อยู่ที่เครื่องยนต์ข้างในร่างกายเรามันเปลี่ยนไป ลองนึกภาพนะครับ ร่างกายเราตอนหนุ่มๆสาวๆเหมือนรถสปอร์ตเครื่องยนต์ V8 เหยียบนิดเดียวก็พุ่ง เติมน้ำมันเท่าไหร่ก็เผาผลาญหมด กินบุฟเฟ่หนักแค่ไหน ตื่นมาวันรุ่งขึ้นพุงก็ยุบแล้ว แต่พอเข็มไมล์ชีวิตแตะเลข4จู่ๆมีมือดีมาแอบเปลี่ยนเครื่องยนต์เราครับ จาก V8 กลายเป็น Eco Car เครื่องยนต์เล็กๆ ทีนี้พอคุณเติมน้ำมันกินอาหารเข้าไปเท่าเดิม เครื่องยนต์เล็กๆมันเผาไม่ทันครับ มันก็ล้นถัง แล้วร่างกายเราฉลาดมากครับ พลังงานที่ล้นถังเนี่ยมันไม่ทิ้งนะครับ มันเอาไปแปรรูปเป็นไขมัน แล้วเอาไปซุกไว้ตามพุง ตามต้นแขนต้นขา เพื่อเป็นเสบียงยามยากครับ นี่แหละครับคือคำว่าระบบเผาผลาญพื้นฐาน หรือ BMR ที่มันต่ำลง แล้วอะไรคือตัวการที่ทำให้เครื่องยนต์เราเล็กลง คำตอบคือฮอร์โมนครับ ในผู้ชายฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเริ่มลดลง ในผู้หญิงฮอร์โมนเอสโตรเจนก็เริ่มแกว่งและลดลงเมื่อเข้าสู่วัยทอง ฮอร์โมนพวกนี้แหละครับคือผู้รับเหมาที่คอยสั่งการให้ร่างกายสร้างและรักษากล้ามเนื้อ พอหัวหน้าผู้รับเหมาหายไป คนงานซึ่งเปรียบก็คือร่างกายก็เริ่มอูงานครับ ไม่สร้างกล้ามเนื้อเพิ่ม แถมยังแอบทุบกล้ามเนื้อเดิมทิ้งอีกต่างหาก ผมเข้าใจเลยนะ เวลาที่คุณรู้สึกหงุดหงิดตัวเอง เวลาที่เห็นกระจกแล้วรู้สึกว่าทำไมเราดูย้วยจัง ทั้งที่น้ำหนักบนตาช่างอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะนะ แต่รูปร่างมันเปลี่ยนไป มันคือสัญญาณเตือนภัยว่ากล้ามเนื้อคุณกำลังหายไปครับ และจุดที่พีคที่สุดที่หลายคนทำพลาดคือการอดอาหารแบบหักดิบครับ คุณลองนึกภาพตามผมนะ สมมุติคุณเป็นร่างกาย แล้วจู่ๆเจ้านาย ตัวคุณไม่ยอมส่งเสบียงอาหารมาให้ คุณจะทำยังไงครับ คุณจะตกใจไหม คุณจะคิดว่า เฮ้ย เกิดภัยแล้งเหรอ เกิดสงครามเหรอ ร่างกายก็คิดแบบนั้นครับ มันเข้าโหมดเอาตัวรอด Survival Mode หรือโหมดจำศีลทันที สิ่งแรกที่มันทำคือลดการใช้พลังงานลง อะไรที่เปลืองพลังงานที่สุดในร่างกายครับ ใช่ครับ กล้ามเนื้อ ร่างกายจะสั่งทุบเตาทิ้งเลย ไอ้กล้ามเนื้อก้อนนี้เปลืองไฟ ทุบทิ้งซะ จะได้ประหยัดพลังงาน แล้วเก็บอะไรไว้แทนครับ เก็บไขมันครับ เพราะไขมันคือพลังงานสำรองที่ดีที่สุด เห็นภาพแล้วยังครับว่าทำไมวัย40 plus ยิ่งคุณอดอาหาร คุณยิ่งสูญเสียกล้ามเนื้อ และร่างกายยิ่งหวงไขมัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณกลายเป็นคนผอมแห้งแรงน้อย แต่มีพุงป่อง หรือที่เรียกว่า skinny fat นั่นเองครับ แล้วเราจะออกจากวงจรอุบาทนี้ได้ยังไงครับ เดี๋ยวช่วงหน้าผมมีคำตอบครับ
กลับมาคุยกันต่อครับถ้าการอดอาหารคือยาพิษแล้วอะไรคือยาถอนพิษครับเพื่อนๆครับถ้าคุณอยากกู้คืนระบบเผาผลาญให้กลับมาร้อนแรงเหมือนวัย30อีกครั้งคุณต้องเปลี่ยน mindset หรือวิธีคิดใหม่หมดเลยเดี๋ยวนี้เลยครับลืมคำว่าลดน้ำหนักไปก่อนแล้วท่องคำใหม่ว่าสร้างเตาเผาครับอ่าฮ่าโมเมนต์ของวัย40 plus คือการเข้าใจว่ากล้ามเนื้อคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของร่างกายครับยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีเตาเผาพลังงานขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นลองคิดดูสิครับถ้าคุณมีเตาเผาใหญ่ๆคุณนั่งเฉยๆดูซีรีส์หรือแม้กระทั่งนอนหลับร่างกายคุณก็ยังเผาผลาญพลังงานมากกว่าคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อนะครับมันสุดยอดไหมล่ะครับทีนี้คำถามสำคัญคือแล้วเราจะสร้างเตาเผาในวัย40 plus ดียังไงครับในเมื่อฮอร์โมนมันไม่เอื้ออำนวยผมสรุปมาให้แล้วครับเป็นกุญแจทองคำ2 ดอกที่คุณต้องมีครับถ้าขาดดอกใดดอกหนึ่งไปคุณจะไม่มีวันเปิดประตูสู่สุขภาพดีได้เลยครับกุญแจดอกที่ 1วัตถุดิบชั้นยอดโปรตีนถ้าเปรียบการสร้างกล้ามเนื้อคือการสร้างบ้านโปรตีนคืออิฐคือปูนครับถ้าคุณไม่มีอิฐมีปูนต่อให้ผู้รับเหมาเก่งแค่ไหนก็สร้างบ้านไม่ได้ครับคนไทยวัย40 plus ส่วนใหญ่ขาดโปรตีนครับมื้อเช้ากินปาต้องโกกาแฟแป้งบวกน้ำตาลมื้อเที่ยงก๋วยเตี๋ยวแป้งเยอะโปรตีนคือลูกชิ้น2 ลูกมื้อเย็นบางคนงดบางคนกินสลัดผักไม่มีโปรตีนแล้วร่างกายจะเอาวัตถุดิบที่ไหนไปซ่อมแซมและสร้างเตาเผาล่ะครับกฎเหล็กคือคุณต้องกินโปรตีนให้ถึงในทุกมื้อครับง่ายที่สุดคือใช้ฝ่ามือของคุณวัดครับเนื้อสัตว์อกไก่ปลาไข่เต้าหู้ขนาดประมาณ1ฝ่ามือของคุณไม่รวมนิ้วต่อ1มื้อนี่คือปริมาณขั้นต่ำที่คุณควรได้รับครับข้อดีของการกินโปรตีนคือมันทำให้อิ่มนานครับคุณจะเลิกกินจุกจิกไปเองโดยอัตโนมัติและที่สำคัญโปรตีนใช้พลังงานในการย่อยสูงกว่าแป้งและไขมันครับแปลว่าแค่คุณเคี้ยวเนื้อไก่ร่างกายก็เบิร์นพลังงานมากกว่าเคี้ยวขนมปังแล้วครับกุญแจดอกที่ 2คำสั่งที่ชัดเจนคือ resistance training หรือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านครับจะเป็นการยกดัมเบลเล่นเครื่องในจิมใช้ยางยืดหรือที่ง่ายที่สุดและฟรีคือ body weight ใช้น้ำหนักตัวเราเองครับเช่นสควอตวิดพื้นแพลงก์หลายคนชอบถามผมว่าพี่ครับผมวิ่งรอบหมู่บ้านทุกวันวันละชั่วโมงทำไมพุงไม่ยุบการวิ่งหรือคาร์ดิโอเป็นสิ่งที่ดีต่อหัวใจครับแต่มันไม่ได้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเท่าเวทเทรนนิ่งครับในวัยนี้ถ้าคุณคาร์ดิโอหนักเกินไปโดยไม่เวทเลยบางทีร่างกายสลายกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานด้วยซ้ำครับกลายเป็นว่าวิ่งแทบตายเตาเผาเล็กลงซะอีกการยกเวทคือการส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าเฮ้ยเจ้านายยังต้องใช้แรงอยู่นะกล้ามเนื้อส่วนนี้จำเป็นนะห้ามทุบทิ้งต้องสร้างให้แข็งแรงขึ้นอีกเห็นไหมครับว่าสมการมันไม่ได้ยากเลยกินโปรตีนให้ถึงและยกเวทให้สม่ำเสมอเท่ากับเตาเผาที่แข็งแรงไม่ต้องกลัวว่าจะเริ่มตอนนี้จะสายเกินไปนะครับกล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์ครับไม่ว่าคุณจะอายุ40 50หรือ60ถ้าคุณให้วัตถุดิบที่ถูกต้องและใช้งานมันอย่างถูกวิธีมันพร้อมจะกลับมาแข็งแรงเสมอครับพอพูดถึงเรื่องกินโปรตีนกับเรื่องยกเวทผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มมีคำถามหรือมีความกังวลใจผุดขึ้นมาในหัวใช่ไหมครับผมรวบรวมเอาความเชื่อผิดๆยอดฮิตที่ทำให้คนวัย40 plus ไม่กล้าเริ่มทำสักทีมาเคลียร์ใจกันตรงนี้เลยครับมิสที่ 1ผู้หญิงยกเวทแล้วจะลั่งเหมือนนักกล้ามชายไหมข้อนี้สาวๆถามมาเยอะที่สุดครับผมตอบชัดเจนตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ครับคุณผู้หญิงครับการที่จะมีกล้ามเนื้อล่ำบึกได้แบบนั้นต้องอาศัยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายในปริมาณที่สูงมากครับซึ่งผู้หญิงเรามีน้อยมากๆตามธรรมชาตินะครับนักกล้ามผู้หญิงที่คุณเห็นเขาต้องซ้อมหนักและกินเป๊ะในระดับนักกีฬาโอลิมปิกเลยครับสำหรับคนทั่วไปการยกเวท 3-4 วันต่อสัปดาห์สิ่งที่คุณจะได้คือความเฟิร์มครับแขนที่เคยห้อยย้อยจะกระชับขึ้นแล้วก้นที่เคยแฝบจะดูกลมสวยขึ้นแล้วหุ่นจะดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งไม่ใช่ล่ำบึกแน่นอนครับฟันธงมิสที่ 2อายุเยอะแล้วเข่าไม่ดีหลังไม่ดียกเวทไม่ได้อันตรายข้อนี้สำคัญมากครับถ้าคุณมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วการไปยกหนักๆทันทีอันตรายแน่นอนครับแต่ความจริงอีกด้านคือยิ่งข้อต่อไม่ดียิ่งต้องสร้างกล้ามเนื้อรอบๆข้อต่อนั้นให้แข็งแรงครับเช่นถ้าคุณเจ็บเข่าการที่คุณมีกล้ามเนื้อต้นขาที่แข็งแรงมันจะช่วยพยุงและรับน้ำหนักแทนข้อเข่าครับทำให้อาการปวดเข่าลดลงในระยะยาวคำแนะนำของผมคือเริ่มจากน้ำหนักเบาๆหรือเริ่มจากบอดี้เวทก่อนครับถ้าสควอต
ลุกนั่งง่ายๆทำที่เก้าอี้ที่บ้านก็ได้ครับและถ้าเป็นไปได้การลงทุนจ้างเทรนเนอร์ที่มีความรู้ในช่วงเริ่มต้นเพื่อจัดท่าทางให้ถูกต้องคุ้มค่ามากครับปลอดภัยไว้ก่อนเสมอครับมิสที่3กินโปรตีนเยอะๆเดี๋ยวไตพังเป็นความกังวลที่เข้าใจได้ครับแต่จากงานวิจัยในปัจจุบันยืนยันว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพไตปกติการทานโปรตีนในปริมาณที่แนะนำสำหรับคนออกกำลังกายประมาณ 1.2 ถึง 1.6 กรัมต่อน้ำหนักตัวครับไม่ได้ทำให้ไตพังครับเคสที่ไตมีปัญหาส่วนใหญ่มาจากคนที่มีโรคไตเสื่อมอยู่แล้วครับหรือมีโรคประจำตัวอื่นๆอย่างเบาหวานความดันโลหิตสูงที่คุมไม่ได้แล้วไปกินโปรตีนโหลดหนักๆครับถ้าคุณสุขภาพปกติกินไข่กินไก่กินปลาในมื้ออาหารตามธรรมชาติไม่ต้องกังวลครับแต่ถ้าใครมีประวัติโรคไตควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนเสมอครับเคลียร์ใจกันแล้วนะครับอย่าให้ความเชื่อผิดๆมาฉุดรั้งไม่ให้คุณเริ่มสร้างสุขภาพที่ดีนะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับวันนี้เราคุยกันหนักหน่วงมากถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วจำอะไรไม่ได้เลยผมขอให้คุณจำแค่3ประโยคนี้ครับวัย40บวกยิ่งอดยิ่งพังยิ่งสะสมไขมันเลิกโฟกัสที่น้ำหนักให้โฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้อเตาเผากุญแจคือกินโปรตีนให้ถึงและยกเวทให้สม่ำเสมอเพื่อนๆครับการกู้คืนระบบเผาผลาญในวัยนี้มันไม่ใช่การวิ่งแข่ง100 เมตรนะครับที่ทำปุ๊บเห็นผลปั๊บแต่มันคือการวิ่งมาราธอนครับมันต้องใช้เวลาต้องใจเย็นๆและที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมออย่าเพิ่งท้อแท้ถ้าทำไป 1-2 อาทิตย์แล้วพุงยังไม่ยุบให้เชื่อมั่นในกระบวนการครับว่าข้างในร่างกายคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เตาเผากำลังถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างช้าๆแต่ยั่งยืนและถ้าวันไหนคุณรู้สึกท้อให้กลับไปเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วมองกางเกงยีนตัวเก่งตัวนั้นครับบอกตัวเองว่าอีกไม่นานฉันจะกลับไปใส่มันให้ได้ก่อนจากกันวันนี้เช่นเคยครับรายการสุขภาพดีวัย40บวกของเราไม่ใช่แค่ฟังแล้วผ่านไปแต่ต้องลงมือทำครับผมมี challenge ง่ายๆมาท้าทายคุณครับง่ายมากๆพรุ่งนี้เช้าผมขอแค่อย่างเดียวครับในมื้อเช้าของคุณไม่ว่าคุณจะกินอะไรอยู่ผมขอให้คุณเพิ่มไข่ต้ม1ฟองเข้าไปในมื้อนั้นครับแค่นั้นเลยครับไข่ต้ม1ฟองคือจุดเริ่มต้นเล็กๆของการเพิ่มโปรตีนลองทำดูครับแล้วสังเกตตัวเองดูว่าวันนั้นทั้งวันคุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นไหมความอยากกินจุกจิกลดลงหรือเปล่าใครรับคำท้านี้พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่ารับคำท้าหรือใครเริ่มทำแล้วรู้สึกยังไงมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้เลยนะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์ครับสำหรับ EP หน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องอะไรกันต่อติดตามไว้นะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับดูแลสุขภาพนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ